ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่อง iPad Air 5 กันดีกว่าค่ะทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะแต่นี่เป็น iPad Air เครื่องแรกของช่องเราเลยนะคะสเปคที่นัดซื้อมาก็คือเป็นสีชมพูแบบ64 GB Wi-Fi นะคะราคา 29,000 บาทเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันว่าสีชมพูจะสวยน่ารักมากแค่ไหนทุกคนดูสีของน้องสิคะว่าสีชมพูสวยมากละมุนมากจริงๆแบบเขาจะมีสีฟ้าออกใหม่ใช่ไหมแต่ว่าเราชอบสีชมพูมากกว่านะคะแล้วก็เป็น Touch ID ข้างบนตรงนี้เนาะส่วนในกล่องของเขานะคะก็ยังเหมือนเดิมเลยมีเป็นหัวชาร์จ Type C อะไรต่างๆให้นะคะและแน่นอนว่า Accessory ของเราก็คือเยอะมากอันนี้จะมาติดฟิล์มกันก่อนเลยเพราะว่านัทเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าได้ใช้ iPad ใหม่นะคะจะต้องติดฟิล์มหาเคสใส่ให้ได้ก่อนถึงจะเอาออกมาใช้ได้และอันนี้ก็เป็นฟิล์มกระดาษแบรนด์ใหม่ที่เราจะมาลองติดกันนะคะทุกคนปกติเราจะใช้ Lab C เนาะแต่ว่าอันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะคือแพคเกจจิ้งใหญ่อลังการมากเพื่อปกป้องน้องที่แผ่นเล็กข้างในติดเดียวเองแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยติดฟิล์มเองมาก่อนนะคะนัดแนะนำว่าแบรนด์นี้อาจจะเป็นแบรนด์เริ่มต้นที่ทำให้เราติดได้ง่ายเลยก็ได้นะเพราะว่านัดไม่เคยติดแบบนี้เหมือนกันที่แบบให้ดึงเป็น3ส่วนนะคะแต่ว่าพอลองติดแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันติดง่ายขึ้นจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเรามาร์กไว้จุดแรกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงเราเอาออกก็ได้แล้วค่อยไปเคลื่อนที่เขาแล้วค่อยดึงส่วนที่2ส่วนที่3ออกหลังจากนั้นนะคะมันก็จะทำให้การติดฟิล์มของเราเป๊ะมากเวอร์จริงๆแล้วก็นะก็อยากลองด้วยว่าฟิล์มกระดาษแบรนด์ใหม่ที่นะซื้อมาเนี่ยมันจะมีความสากหรือว่ามันจะมี texture การเขียนแตกต่างไปจากที่เราเคยใช้หรือเปล่าอันนี้เป็นร้านใน Shopee นะคะทุกคนเขามีอุปกรณ์ให้เราครบเลยเดี๋ยวนะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ Apple Pencil ยังใช้ Gen 2 เหมือนเดิมค่ะต่อไปมาถึงโซนเคสกันบ้างค่ะบอกเลยว่ามาแบบกล่องใหญ่เลยเนาะเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้รับบทเรียนมาจากตอนที่ซื้อ iPad Pro M1 นะคะว่าน้องเนี่ยมีความบิ่นง่ายมากแค่ไหนทำให้เคสครั้งนี้เนี่ยจะรัดกุมกว่าเคสอื่นๆที่เคยสั่งมาเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเคสจากเว็บ425 Degree นะคะทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆเพราะว่าพี่ๆช่องอื่นที่รีวิว iPad เนี่ยเขาใช้เคสของ425 Degree กันทั้งนั้นเลยคือดังมากอันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ใช้เนาะเขาจะเป็นเว็บที่แบบรวมพวกเคสแกดเจ็ตจากแบรนด์คุณภาพทั่วโลกมาขายนะคะทำให้สินค้าข้างในคือมีหลากหลายมากอย่างเคสแรกอันนี้ที่เราลองใส่นะคะเป็นของแบรนด์ซูกูเนาะมันน่าจะเป็นเคสที่แน่นหนาที่สุดตั้งแต่เราเคยใช้มานะอันนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านด้วยนะคะซึ่งรับรองได้ว่า iPad ของฉันจะไม่ขอบบินอีกแล้วก็เคสเนี่ยแข็งแรงมากการ iPad งอได้เนาะอย่างเวลาที่เราตั้งเขียนต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะยิ่ง iPad Air เขาบางๆใช่ปะเวลาเราวางมือเขียนบ่อยๆก็อาจจะงอได้เพราะฉะนั้นต้องใช้เคสที่แข็งหน่อยเนาะเคสอันนี้สามารถตั้งพับได้หลายระดับนะคะมันจะไม่สั่นกึกๆด้วยตอนใช้งานแล้วก็ข้างหลังเขาจะมีช่องระบายความร้อนแล้วก็ที่น่ารักคือเขามีที่เก็บ Apple Pencil 2 จุดด้วยเก๋มากส่วนอันนี้นะคะเป็นเคสอีกอันหนึ่งเป็นของแบรนด์ TomTalk ค่ะอันนี้คือสีน่ารักมากแล้วก็เป็นทูโทนด้วยทุกคนเหมาะกับ iPad สีชมพูของชาวเรานะคะเคสอันนี้ก็จะมีความหวานมากกว่าซูกูนิดนึงเนาะแต่แบบดิฉันชอบเพราะว่าน้องพับเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้นะคะช่วงนี้ติดเล่น TikTok มากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้าไปดูเคสคุณภาพจากเว็บ425 Degree ได้นะคะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยถึงแม้ว่า Apple Pencil ของเรายังเป็น Gen 2 เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่ซิลิโคนหรือรู้สึกว่าใส่ซิลิโคนแล้วมันหาเคสใส่ยากใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นฟิล์มติด Apple Pencil แบบใสค่ะแต่ว่าเขามีลูกเล่นคือเขาจะมี texture เป็นวิ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราเขียนนะคือมันจะน่ารักมากแล้วนะก็ลองไปสั่งหัวปากกามาเปลี่ยนนะคะเป็นหัวที่แบบคล้ายๆหัวดินสอหรือหัวปากกาจริงๆเราก็อยากรู้ว่าเขียนแล้วมันจะเป็นยังไงทุกคนลองฟังเสียงกับฟิล์มกระดาษนะมันก็จะฟินๆแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าเวลาเขียนจริงๆก็ไม่รู้สึกว่ามันต่างจากหัวมนๆปกติเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอลองใช้แล้วดูว่าน้องจะทำให้ฟิล์มของเราเป็นรอยหรือเปล่าต่อไปก็เป็นส่วนของกระเป๋าค่ะกระเป๋าใส่แผ่นแล้วว่ามีความจำเป็นมากยิ่งกับ iPad Air ที่เขาอาจจะงอได้ง่ายนะคะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบแข็งๆแล้วเราก็รูดซิปถือไปอย่างนี้ได้เลยอันนี้ก็จะเหมาะคนที่ชอบพก iPad ออกไปทำงานข้างนอกนะคะเวลาถือไปไหนหรือแบกไปไหนก็จะหายห่วงได้เลยเพราะว่า iPad เราแข็งแรงแน่นอนใจเย็นๆเรื่องนี้เราอธิบายได้
ทุกคนอาจจะคิดในใจว่าเดจาวูเธอซื้ออีกแล้วหรอทุกคนเราจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจริงๆมันคือแบบคำสาปจริงๆตอนแรกที่แบบ Apple เขาออก iPad Air 5 มานะคะเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ซื้อเอามารีวิวหรืออะไรทั้งนั้นเลยแต่ปรากฏว่าพอเข้าเว็บไปเว็บมาเสิร์ชนู่นดูนี่ดูรีวิวนั่นก็เลยรู้สึกว่าเธอช่องเรายังไม่เคยมี iPad Air มารีวิวเลยก็เลยแบบหรือว่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราสามารถนำน้อง iPad Air 5 มารีวิวได้นี่แตกมาแล้วว่าโอเคเราจะทำได้หลายคลิปมากมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากให้รีวิวแล้วทักมาบอกเยอะเหมือนกันนะว่าแบบมันมีความยั้งใจเนาะว่าเราจะอยู่ที่ Air ดีหรือว่าจะกระโดดไปเป็น Pro ซึ่งเราเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้มันแบบตรงจุดโดยการใช้ร่วมกันไปเลยว่าโอเคถ้าเกิดคุณใช้แค่นี้นะก็อยู่แค่ Air ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้แบบนั้นก็คือกระโดดไป Pro ดีกว่ามันจะได้แบบเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ตรงๆได้แบบเป๊ะๆเลยจริงๆอะสีฟ้าเขาอะค่อนข้างที่จะแบบเปลี่ยนปลังมากเพราะมันเป็นสีใหม่ใช่ไหมแต่ว่านับเป็นคนที่ชอบสีโทนแบบโทนอุ่นๆนะก็เลยเลือกเป็นสีชมพูมานะคะกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยมีลูกทั้งหมด3คนนะคะทุกคนก็คือมีลูกชายคนโตนะคะเป็น iPad Pro 12.9 แล้วก็ iPad Air 5 ก็เลยกลายเป็นลูกสาวคนกลางมีลูกชายคนเล็กเป็น iPad mini 6 นะคะแบบวางเรียงกันแล้วสวยมากงงมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลาลองใช้งานอะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าน้องเขาเนี่ยการทำงานเป็นยังไงบ้างน้องสามารถเทียบเท่ากับตัว Pro ได้หรือเปล่าเพราะว่าชิปก็กลายเป็น M1 เหมือนกันแล้วเนาะก็สามารถติดตามในช่องได้นะคะเดี๋ยวเราเอามารีวิวกันแต่ทุกคนรู้ไหมให้ทายว่าใน3รุ่นที่เรามีอันเนี้ยเรากลัวไหนงอที่สุดคำตอบคือไม่ใช่ลูกชายคนโตอันนี้นะคะไม่ใช่ 12.9 แต่ที่กลัวงอที่สุดอะคือนี่คือ iPad Air 5 จริงๆเลยทุกคนอย่างถ้าเกิดใครได้ดูแบบช่องพี่ๆที่เขารีวิว iPad ก่อนหน้านี้ค่ะเขาจะบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องฝาหลังมันยุบใช่ไหมตอนแรกนัทก็จะลองกดดูแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะกดเลยแค่เปลี่ยนมือถือแค่นี้มันรู้สึกแบบกึกที่หลังมืออะแค่เราเปลี่ยนมือถือ iPad แค่นี้คือมันกึกที่นิ้วเหมือนแบบอะไรมันหลวมรู้สึกแบบต้องถือระวังมากกว่า iPad Pro 12.9 เลยอะแล้วก็อย่าลืมว่า iPad Accessory ต่างๆของเราก็คืออยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนสามารถไปช้อปปิ้งกันได้แล้วก็จากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าหน้าจอของเราเนี่ยมีความแบบตะมุตะมิวิดเจ็ตใดๆก็คือเยอะและใหญ่มากเขาบอกเลยว่าตลาดแอปที่ทำวิดเจ็ตนะคะเดี๋ยวนี้คือแบบเฟื่องฟูแล้วก็ทำได้น่ารักมากเพราะฉะนั้นในคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวนะจะรวมแอปที่ทำวิดเจ็ตน่ารักมาให้ทุกคนด้วยจะได้แบบ iPad ของเราจะต้องน่ารักที่สุดเพราะฉะนั้นว่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ